มันมาเป็นแบบสลามมันเหลวแต่รอบนี้มันมาเป็นคมแฝกโอ้โหตอนแรกแบบรู้สึกว่าเจ็บแขนแต่สักพักไม่เจ็บตึกไม่เจ็บตึกแล้วหนังที่เราดูอ่ะกลายเป็นหนังอะไรรู้ป่ะสาวผมบอลฝรั่งมันจะโอ้โหเล่าเรื่องยิ้มให้ฟินข้ามห้องอะโอ้โหเสียงหนูเนี่ยนะแม่มันฟินจริงๆแล้วมันคือไงคะนี่ไงแต่ว่า EP แรกที่ผ่านมาเนี่ยคือเราทายผิดนะรู้ป่ะเอางี้ EP นี้ต้องทายให้ถูกโอเคไหม100%เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแขกรับเชิญคนนี้จะเป็นใครและนี่คือช่วงยิ้มฟินข้ามห้อง EP แรกนี่คือเราทายกันไม่ถูกนะแขกรับเชิญข้างๆห้องนี่คือใครอ่ะครั้งก่อนแบบว่ามันฟังยากนิดนึงใช่ไหมใช่ไงแล้วเป็นเสียงแบบชิปมังอะมันก็แปลกๆอ่ะมาหรือยังเอ่ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะถามคำถามคุณนะครับแล้วก็คุณต้องตอบนะครับว่า this or that นะครับผมคำถามนี้เป็นการรู้นิสัยของคุณนิดนึง this กินแก้วเดียวจอดหรือ that ไม่หยุดแค่นั้นก็คือไปต่อ this ค่ะแหล่ปะวะเนี่ยหนูไม่ได้ตอแหลค่ะพี่โอ้ยผมแค่ปรึกษาครับผมไม่ได้แบบยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยครับจริงเหรอแก้วเดียวจอดเหรอก็อาจจะเป็นไปได้ไง this ไม่ได้มีเพื่อนในวงการเยอะหรือ that เพื่อนในวงการเยอะไม่มีเพื่อนเลยไม่มีเพื่อนเลยแหมกูว่าเนี่ยตอแหลอันนี้แหลอันนี้ตอแหลแน่ๆบ้าหรือไม่มีเพื่อน this คือคุณเป็นดารา that คือคุณเป็นคนธรรมดา this แน่นอนค่ะเพราะฉันเป็นดาราแล้วก็ดังมากด้วยเอาจริงๆนะหนูคิดว่าเขาตอบทุกอย่างที่เป็น opposite อะพอเขาบอกว่า dad เขาเป็น this เขาบอก this เขาเป็น dad รู้จักที่คนที่แบบมีนิสัยแบบนี้ไหมรู้จักคนแบบนี้ไหมพี่ว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายอะ this คุณคือหลานสุนทรภู่ dad คุณไม่ได้เป็นหลานสุนทรภู่ dad ฉันไม่เคยเป็นหลานสุนทรภู่ค่ะอ๋อไม่ใช่โอเคไม่ใช่อะเมื่อกี้คือคิดใครในหัวไม่มีคิดไว้คนหนึ่งใครมีชื่อไหมพี่มิกซ์แต่ว่าพอเขาบอกเขาไม่ใช่ลูกหลานสุนทรภู่เขาคือพูดความจริงเพราะว่าลูกสุนทรภู่ต้องมาจากที่อื่นพี่แล้วรู้ได้ไงว่าเขาโกหกเราหรือเขาพูดความจริงอ่ะอ้าวก็แชนที่คนจะเป็นลูกหลานสุนทรภู่พี่ว่ามีแชนเท่าไหร่ก็เยอะมันก็แค่อยู่ในจังหวัดระยองอ่ะมันต้องแบบเกี่ยวเนื่องกันthis คุณมาจากจังหวัดระยองหรือว่า that คุณมาจากจังหวัดที่ไม่ใช่ระยองคุณมาจากไหนฉันยังไม่รู้เลยตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะถามเกี่ยวกับการแต่งตัวเขาดีกว่าเผื่อมันจะมีไอเดียให้หนูบ้าง this คุณสายแฟชั่นไหมแดดคุณแบบแต่งตัวแบบตลาดนัดธรรมดาแดดฉันแต่งตัวตลาดนัดธรรมดาเขาคือมิกซ์เขาเรื่องสุนทรภู่เขาคือเขาร้องเพลงยิ้มนะคะคุณจะได้รู้เลยอยากชวนเธอมายิ้มกันทั้งคืนอยากชวนเธอไปยิ้มทั้งวันทั้งคืนคุณน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักร้องคุณมีเพื่อนเยอะโอเคเราจะเดาว่าพี่คือมิกซ์เฉลิมศรีตบมือสวัสดีครับสวัสดีครับคือเสียงของคุณมากเสียงเธอคุณมากทุกที่ที่ไปจริงหรอคะพี่หลอกหลอนหนูเหมือนกับผีอะแต่เสียงเขาก็ดีเหมือนกันนะไหนร้องเพลงยิ้มสิร้องงี้อ่ะเธอยิ้มอ่ะเลยร้องพร้อมกันได้ไหมอ่ะ3 2 1อยากชวนเธอมายิ้มทั้งคืนไม่อยากอะไรโอ้แววเป็นนักร้องพอได้ไหมโอเคค่ะไปต้องได้ทำงานอื่นต่อค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าไปในที่สุดเราก็ทายถูกว่าแล้วหนูทายถูกหนูรู้ตัวแต่หนูมีข้อมูลเยอะไงตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่าเขาแบบแต่ขนาดนี้รู้อะเขาบอกหนูว่าเขาเป็นคนคุยเก่งขนาดนี้ใช่เขาบอกหนูว่าเขาเป็นลูกหลานสุนทรภู่เพราะว่าเขาแต่งเพลงเลือกกุบีอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าอุ้ยทำไมคนที่พี่ทายแต่งเพลงอะไรเพลงช้างเฮ้ยแล้วเขาถามฉันด้วยว่ารู้จักเพลงช้างไหมคือเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่งคือไม่อยู่ไม่โกหกเลยอะคือเล่าแบบรู้จักไหมเพลงนี้แล้วจะแบบเพลงช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าที่เราร้องกันทั่วประเทศอะเขาบอกเพลงนี้พี่แต่งฉันแบบโอ้ my god คือฉันรู้สึกแบบปื้มแล้วแบบตกใจในพรสวรรค์ของเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นลูกหลานสุนทรภู่เลยมันดูเมคเซนส์แล้วเชื่อเลยไหมเชื่อเลยแล้วเขาก็โกหกหนูไปแบบทั้งวันเลย
พี่จะพูดอะไรที่มันเป็นความจริงไหมคะวันนี้แพลนความจริง เราต้องพูดความจริงอยู่แล้วเพราะวันนี้เราตั้งใจมาพูดเรื่องยิ้มอย่างเดียวเลย นี่ เพราะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้อง ล้วงเรื่องยิ้ม เรื่องยิ้มเลย เราจะมีหลากหลายเลเวลมากมีประมาณ4เลเวล ค่ะมี นะ ยิ้มไหนบ้างคะ มีแบบว่ายิ้มแรกยิ้มเจือน ยิ้มหวานแล้วก็ยิ้มฉ่ำอ่ะยิ้มแรกของมิกเป็นยังไงคะ ยิ้มแรกเนี่ยเป็นแบบวัยอยากรู้อยากลอง อายุเท่าไหร่ อายุประมาณ15 ว้าว ใช่เพื่อนมันมานั่งคุยอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็เลยถามเพื่อนว่าเคยมีอะไรกับใครหรือยัง เฮ้ยเขาก็เลยบอกว่าเคยไปกับรุ่นพี่อ่ะพาไปซื้อผู้หญิงให้แต่ผู้หญิงเขาแบบไม่กล้าเขาเลยบอกว่าเล่นเดี๋ยวพี่อย่างนี้ให้เฉยๆแล้วกัน คือผู้หญิงไม่กล้าเพราะว่าน้องเด็กไปใช่ไหมคะ เด็กไปก็แต่อยากได้ตังค์ก็เลยทำอย่างนี้ให้เฉย ๆ เราก็เลยบอกว่าอยากลองเหมือนกันเล่นกันไปเล่นกันมาจนวันนึงมีโอกาสไปแบบนอนรวมกันบ้านเพื่อนแล้วก็ดูหนัง หนังอะไรเป็นชู้กับผีแล้วใครเป็นผีในเรื่องล่ะเราก็นอนอยู่แล้วแบบเหมือนมีอะไรมาดันหลังแต่รอบเนี้ยมันแปลกเพราะปกติที่ทำท่าเล่นๆกันอ่ะมันมาเป็นแบบสลามมันเหลวแต่รอบนี้มันมาเป็นคอมแฝกโอ้โหเราก็เลยบอกเฮ้ยทำอะไรอ่ะไม่แน่ใจเราก็เลยล้วงเข้าไปแล้วบอกอุ้ยเห็นกันนะเนี่ยตอนนั้นน่ะเรายังดูหนังอยู่ไหมเราบอกว่ามึงดึกแล้วมึงนอนแล้วก็เดินไปปิดไฟให้ทุกคนนอนเพราะเราเป็นแบบหัวหน้าไงแล้วคือคนมันก็นอนรวมกันไหมปุ๊บใหญ่ปุ๊บปิดไฟเลยพวกมึงนอนได้แล้วดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องนู่นนี่นั่นนอนจัดแจงแล้วก็เราก็ทำเป็นโวยวายบอกโหนอนเยอะไม่มีที่นอนเลยใครจะไปนอนเป็นเพื่อนข้างนอกกูเนี่ยตลกสุดเลยที่ไหนใครจะไปนอนเป็นเพื่อนกูมาดิเราก็เดินออกมาปุ๊บหันไปอ้าวมึงใครเนี่ยใครอ่ะเพื่อนอีกคนเดินออกมาและไอ้นั่นก็เดินออกมากูก็เลยบอกว่าอ้าวแย่งแย้วมึงไปนอนข้างในไปบอกใครคนไหนคนแรกบอกเพื่อนอีกคนแรกที่เดินออกมาจำไม่ได้ว่าโกหกว่าอะไรแต่มันเดินเข้าไปก็เลยเข้าไปโอ้ยละก็ให้เหลือแค่คนเนี้ยอยู่กับเราแล้วเขาก็เริ่มทำนอนหงายเลยแล้วก็บอกว่าคัมมาเบบี้อย่างนี้เลยเขาก็เหมือนแบบให้เราแบบทำให้หน่อยใช้ปากใช่แต่เป็นงงมากว่าเป็นครั้งแรกที่ทำได้ดีมากเลยใช่ครั้งแรกที่ทำแต่ว่าพี่เคยทำมือแล้วให้เขาไม่เคยนั่นคือครั้งแรกคุณทำครั้งแรกคือครั้งแรกหมดเลยเหรอใช่แต่ด้วยความที่เราแบบโตมากับ use mouse เลย DVD ที่เอาไปไลฟ์ขายเพื่อนก็จะเสพมาแล้วว่าต้องทำยังไงประมาณไหนใช่แล้วหนังที่เราดูอ่ะกลายเป็นหนังอะไรรู้ป่ะสาวผมบอลฝรั่งมันจะไม่ใช่ญี่ปุ่นใช่ป่ะมันต้องแบบโอ้โหมันต้องเผ็ดร้อนมันจะโอ้โหไปอย่างนี้เลยไม่เพราะว่าการเรียนรู้ครั้งแรกมันสำคัญไงแรกมันถึงสำคัญเลยคือบอกว่าเพศศึกษามันควรมีคนสอนนะคะใครบอกเป็นโมบเราอย่างนี้เลยโอ้ตีปากนี่เหรอตีปากเลยเหรอตีปากบอกคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเขาจะชอบเพราะว่าเราดูมาเป็นอย่างนั้นไม่เพราะว่าถ้าเกิดเราดูครั้งแรกมาแบบมันก็จะอีกฟิลนึงแต่สาวผมบลอนเขาจะฉันเก่งฉันทำได้เฮ้ยนี่มันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเหรียญ2ด้านนะคือถ้าสมมติผู้ชายแบบชอบทรงแบบรุนแรงอาจจะชอบแต่ถ้าเขาชอบแบบนุ่มนวลเนี่ยอาจจะแบบตกใจนะที่แบบฟาดปากอ่ะเพื่อนบอกว่าเหมือนในหนังโป๊เลยแสดงว่ามันก็ดูสาวผลบอลนะใช่ก็คือว่าเทสเดียวกันอยู่แล้วทำเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเนี่ยมันต้องเสร็จแล้วสักทีเพราะมันนานแล้วเหรอใช่มีการบอกเขาด้วยใช่เราก็เลยคิดว่าที่ดีลกันเนี่ยคือทำแค่นี้เพื่อนบอกว่าอยากแบบลองมีอะไรทางประตูหลังเราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เราก็เลยไม่เอามึงนอนเราก็เลยนอนแต่เรารู้ตัวอีกทีเหมือนผีอำเขาค่อมเราจริงเหรอใช่แล้วคือเขาก็ไม่ยอมแล้วเขาเพราะมันค่อมแบบนี้ค่อมแบบนี้เลยเหรอไม่เรานอนตะแคงอย่างนี้มันก็จะเป็นค่อมอย่างนี้ไงแล้วก็อุ๊ยอะไรอ่ะตอนแรกแบบรู้สึกว่าเจ็บแขนแต่สักพักไม่เจ็บตูดไม่เจ็บตูดมันเจ็บแบบมันเข้ามาครึ่งนึงแล้วว่ารู้ตัวที่มันเข้ามาครึ่งนึงมันเจ็บมากเจ็บเพราะมันพรวดเข้าไปแค่นั้นอ่ะอย่าอยู่แต่เพื่อนอ่ะเก่งที่เขาเริ่มแบบไซส์คออะไรอย่างเงี้ยมันเคิร์มมันก็เลยแบบมันไปทำเฮ้ยมันเลิศว่ะเราก็บอกว่าหุ้ยอย่าไปบอกใครนะด้วยความที่เราแบบหัวหน้าแก๊งมันเสียไอ้พวกเบสมันคือลูกน้องมันมาตุ๋ยเราอะชนชั้นแบบมากอ่ะชนชั้นบนสุดกับล่างสุดอ่ะนี่อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนี่คือเขาเป็นคนที่แบบว่าบงการตั้งแต่เด็กจนโตจริงๆนะเขาเป็นหัวหน้าเขาจะเป็นคนแบบจัดการว่าตรงนี้เขานอนตรงนี้คือปิดไฟตรงนี้นอนกับชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดแบบเขาเป็นคนที่อยู่แบบ3สเต็ปก่อนทุกมนุษย์ทุกคนในโลกอ่ะพอเล่าปุ๊บอย่าไปบอกใครนะกลับบ้านไปเราอ่ะวันแรกที่เราเจ็บมากแล้วเราอ่ะมีเพื่อนกระเทยอ่ะน้อยเหมือนในห้องมันก็จะมี 2-3 คนพวกนั้นก็ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เราก็เลยยังไงดีไปถามคุณแม่กระเทยดีกว่าร้านส้มตำ
ก็เดินไปถามว่าพี่เนี่ยหนูเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยใครหล่อไหมบอกว่า ชอบมีคำถามนี้คำถามแรก คุณแม่ไม่ได้ถามว่าเป็นยังไงนะเล่าแบบเนี่ยโดนเพื่อนทำอย่างเงี้ยมาทำยังไงคุณแม่พูดว่าเราได้ใส่ถุงไหมแล้วก็ถามว่าถุงคืออะไรหนูมีเพศสัมพันธ์เนี่ยหนูต้องใส่ถุงยางอนามัยนะลูกถ้าไม่งั้นจะเป็นเอดคุณแม่ขู่มาปุ๊บแล้วเรารู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นแล้วแบบคนแถวบ้านอ่ะพูดตรงๆว่าต่างจังหวัดอ่ะมันก็จะมีแบบคนเป็นอ่ะที่เขาบอกว่าคนนี้เป็นเอดได้แต่เราก็ไม่รู้เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยไปยุ่งกับเขาก็คุณแม่เราเล่ามาว่าแบบนี่อย่าไปยุ่งนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหรอเราก็แค่นั้นกลับไปเปิดน้ำอาบน้ำ2 ชั่วโมงเพื่อล้างเอดออกคือเราคิดว่าใช่ม.3 HIV เนี่ยก็จะอยู่บนตัวเราต้องอาบน้ำไงอีกหรือปะมันจะมีน้ำซื้อในพวกตามแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตกินแล้วถ่ายให้เยอะเพื่อถ่ายเอดออกมาตัดสินใจคือเอาตังค์ไปซื้อถุงยางอนามัยเก็บไว้ให้เยอะที่สุดเพื่อที่เผื่อรอบหน้ามาคือไม่หยุดนะไม่หยุดนะแต่เอาตังค์ไปซื้อถุงยางอนามัยแต่มันก็ฟินดี Fun fact with หมอโอ HIV นะครับติดต่อกันได้3ทางหลักๆนะครับทางแรกคือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ทางที่2คือทางเลือดหรือว่าทางเข็มฉีดยาอันที่3ครับจากแม่สู่ลูกหมอจะเน้นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แล้วกันนะครับ HIV เนี่ยคือเกิดได้จากการมีเพศสัมพันธ์หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะทางช่องคลอดทางทวารหนัก oral sex นะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องป้องกันถุงยางอนามัยนะครับนอกจากจะคุมกำเนิดได้แล้วและยังเป็นวิธีเดียวครับที่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้คือเชื้อ HIV นั่นเองอยากให้ทุกท่านใช้ถุงยางอนามัยกันนะครับในกรณีนะครับที่เราได้รับความเสี่ยงมาแล้วเนี่ยอยากให้มาพบแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับแพทย์ก็จะทำการวินิจฉัยรักษาต่อไปครับหลังจากที่เราได้รับเชื้อไปนะฮะการอาบน้ำหรือว่าการถ่ายออกเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยนะเหตุผลเพราะว่าเชื้อ HIV เนี่ยเขาเข้าไปแล้วครับเขาเข้าไปทางกระแสเลือดแล้วเราไม่สามารถล้างเขาออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดอยากให้รีบมาพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเพื่อทำการวินิจฉัยรักษาต่อไปครับช่วงนั้นน่ะพี่ไปซื้อถุงยางมันจะมีถุงยางที่มันจะเป็นตู้หยอดอ่ะสมัยก่อนใน10 บาทอ่ะปั๊ม10 บาทอ่ะ10 บาทมันหนานะหนามากหลังจากคนเนี้ยม.4 ม.5 ม.6 จนจบมหาลัยไม่มีอะไรกับใครเลยเพราะอะไรมันไม่สนุกแล้วอะเพราะมันรู้สึกว่ามันทรมานงี้เหรอมันไม่เพราะว่าพูดใส่ถุงยางแล้วมันหนาอันนี้พูดเรื่องจริงนะใส่ถุงเพื่อออรัลอะเข้าใจว่ากลิ่นยางแบบใช่สมัยก่อนก็แบบโหมันคนละคุณภาพแต่ไม่มีอันนึงที่หนูแนะนำDurex Airy ตัวนี้คือแบบบางเหมือนกับไม่ได้ใส่อะหลายๆคนคือถ้าเกิดคิดไปสมัยก่อนใช่ไหมตอนที่ถุงยางมันเกิดขึ้นอะอยู่แล้วอาจจะเริ่มต้นแบบรู้สึกหนาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งเทคโนโลยีมันดีขึ้นเรื่อยๆอะมันก็จะบางมาก Durex Airy คือบางมากใส่ไปแล้วฟินสุดๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะใครนะคะที่สนใจอยากจะมี safe sex อยากจะมีเซ็กซ์ที่สนุกสบายใจเนี่ยแต่ยังรู้สึกแบบฟินอยู่Airy เลยแนะนำเคยแบบยิ้มเจือนมีบ้างไหมยิ้มเจือนแบบประจำมันยังไงคือต้องบอกว่ามันก็จะมีฟีลที่แบบเราโดนแบบเทบ้างที่แบบบายเราก็แบบโทษเป็นเวรกรรมเพราะว่าเราทำกับคนอื่นไปเยอะน่าจะเยอะจริงถึงจะได้รู้มีช่วงหนึ่งเราก็อยู่บ้านที่หวีคนมันเยอะเนาะตอนนั้นคิดว่าตัวเองสวยสับมากแต่งตัวเซ็กซี่ทุกวันก็สวยจริงผู้ชายทักมาเป็นช่วงแบบผมสีบรอนซ์ไปบอกมาใหม่ๆในประเทศไทยผู้ชายทักมาคุยว่าเหมือนชอบเรามากหยุดมันทักมาในIGก็ต้อกันไปต้อกันไปว่ามาวันนั้นเราก็ไปเที่ยวเข้าสารแล้วก็เมาเราก็เลยบอกว่ามาที่บ้านสิมาต่อบ้านเราสิผู้ชายก็มาเปิดประตูมาปุ๊บผู้ชายยิ้มเจือนเธอเข้ามาสิแล้วก็ยั่วเซ็กซี่เลยแล้วก็มองไปในบ้านเรากลับดีกว่าเราเมาเราก็เชิดไงเราก็ไม่ถามเลยต่อกลับก็กลับเลยก็ปิดประตูเราก็บอกผู้ชายเลยค่ะจนวันก่อนเหมือนแบบไปเดินช้อปปิ้งซื้ออะไรสักอย่างนั่นแหละเขาจะเป็นแบบคนแนวๆอ่ะแต่งตัวอะไรเงี้ยไปเจอกันแล้วก็เดินมาทักเราบอกว่าไปIG ใหม่หรอเพราะตอนที่เราคุยIG เก่าแล้วก็ใช่แล้วก็คุยแล้วก็ทำเป็นพยายามไม่คุยเลยครับแล้วก็เจอหน้ากันแล้วเขาก็ทักมาเขาบอกว่าเนี่ยไม่ได้คุยกันนานอะไรตั้งแต่นู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าจะคุยทำไมจ้าก็เธอเซ็กไปเราอะไรอยู่ๆก็เดินออกไปเลยอ่ะหรือเห็นว่าฉันสวยขึ้นเธอเลยแบบว่าจะยังไงจ้าผู้ชายบอกว่าก็ไม่หนีก็เหมือนเดิมช็อตฟิลแม่งล้านโวลต์แต่ว่าของคนนี้ดูเหมือนสินเสมอกันสุดๆเลยนะดูเขามีความร้ายเหมือนกันเหมือนตัวร้ายเจอตัวร้ายอ่ะก็ไม่เนี่ยก็ยังแบบเหมือนเดิมก็สวยเหมือนเดิมก็ไม่ได้แบบมีอะไรเปลี่ยนไปทำอะไรมาใหม่หรอเราก็คุยสารสุขดิบปุ๊บแล้วก็ถามว่าแล้ววันนี้เราเทเราทำไมผู้ชายบอกว่าไม่ให้อันนี้ได้ไงเราเปิดบ้านไปบ้านเธอเหมือนขยะบ้านจะมีกระช่วงหนึ่งที่กระเทยเอาอะไรมากินกันในบ้านมากินเหล้ากินอะไรทุกวันแล้วก็กองไว้ตรงนั้นน่ะแล้ววันนั้นเราไปกินข้างนอกแต่อีพวกนั้นกินอยู่ข้างใน
แต่พอเราเมาอ่ะเราลืมสิ่งที่เขาเปิดไปคือมีกระเทยนอนอยู่กับคราบข้าวคราบอะไรเมากันอยู่ผมกลับไปดูสตอรี่เก่าๆอ่ะสกปรกเนาะคืออยู่กันได้ยังไงพวกมึงอ่ะที่มึงอยู่กันตรงเนี้ยก็เลยเป็นแบบว่ายิ้มเจือน ใช่ ยิ่งกว่าเจือนนะคือมันคือยิ้มแห้งเลยนะก่อนหน้านั้นเขาคงไปเมาว่าอีพวกสกปรกชิบหายกันนึกออกปะเป็นกระเทยทั้งเปล่าอ่ะแสดงว่าหลังจากที่เจอกันล่าสุดนี่ก็คือก็ไม่ได้ไปแบบนัดยิ้มกันต่อไม่ได้ไม่นานแล้วก็คุยกันแค่นั้นเพราะเราไม่ได้รู้สึกแบบอันนี้อะไรกับเขาแล้วอ่ะมันผ่านไปแล้วเราไปอีกหัวข้อหนึ่งเป็นยิ้มหวานว้าวยิ้มหวานมันจะเป็นความแบบหวานเจี๊ยบมีความแบบประสบการณ์อะไรใหม่ๆมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกไหมคะมีเรื่องนึงนะเคยตื่นเต้นมากที่สุดเคยอยากลองมีอะไรกับผู้ชาย2 คนอยากลองมากแต่ไม่รู้จะใช่แต่เราไม่รู้จะทำยังไงเข้าใจปะจนมีคนนึงอ่ะที่แบบว่าเป็นแบบคู่ขามาหาเราบ่อยคู่ขานี่หมายถึงว่า friend with benefit ป่ะพี่มิกใช่โอเคจนวันนึงเราก็เลยแบบว่าเราเบื่อคนนี้ละเราไปหาคู่ขาใหม่ตอนนั้นแบบฉันก็จะ30แล้วทำไงดีวะยังไม่เคยอ่านการลุงเลยแล้วตายไปเนี่ยไม่เลิศนะยมบาลบูลลี่ลองกดเล่นๆเอา2 คนนี้มารวมกลุ่มกันในไลน์อย่าแล้วก็เขียนว่าอยากโดนคือตั้งไปเลยไม่ต้องพูดแบบปากต่อปากไม่ต้องพูดเอาให้แคปชั่นมันเล่าคือด้วยความที่เขาก็สนิทกันทั้ง2 คนเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตทั้ง2 คนแต่อีก2 คนมันไม่รู้จักกันใช่ไหมไม่รู้แล้วเขาก็คืออะไรอ่ะเธออีนั่นก็ฮะใครครับเนี่ยอ๋อคุณใครครับคุณชื่ออะไรครับแล้วกูก็จิ้นกูก็ฟินสงสัยว่าเขาเหมือนเคยคุยว่าเขาก็อยากลองพี่ว่างไงครับคือเขาก็คุยกันเองด้วยว่าไม่นะพี่ไม่ได้ไปตอบอะไรตอนนี้นั่งดูเลยเหรอนั่งดูแบบว่าคนคุมเกมอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่เด็กหนูบอกแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าสเต็ป ahead of you all the time คือวางหมากแล้วก็ให้แบบหมากมันเล่นกันให้มันเดินมากเหรอเอาคุยกันแบบยังไงแล้วก็พยายามแท็กหนูว่าคือยังไงจะยังไงนี่ก็เลยบอกว่านี่ว่างตอน4 โมงถึง6 โมงแล้วต้องไปเจอบ้านเธอหรอนี่บอกว่าไม่อยากให้มาบ้านทำไงดีเขาก็ช่วยกันหาโรงแรมแล้วเราก็แบบไปเจอบอกว่าให้เธอไปอยู่ด้วยกันก่อนแล้วเขาบอกว่าเอ้ยผมไม่รู้จักกันทำไมเธอไม่ถึงไปก่อนแล้วค่อยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแผนอะไรในหัวทำไมอีกแล้วทำไม2 คนนี้ไม่เจอกันคืออะไรมันแบบอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยให้เขาไปก่อนเราก็เลยตามหลังเปิดห้องไปคืออะไรรู้ป่ะเป็นอะไรนั่งกินเบียร์คุยกันก็บอกว้าวเลิศคือปล่อยให้เขาแบบว่าละลายพฤติกรรมกันเองอ่ะไปเสร็จเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบอะไรพี่ชื่ออะไรผมเป็นไหนอ๋ออยู่ในห้องคุยกันเลยถ้าเขาทำไม่เสร็จเลยใช่แล้วมาถึงแล้วก็แบบเราก็สวยๆเลยแล้วก็เข้าห้องน้ำนอนเสร็จแล้วก็บอกว่าเอาดีเดี๋ยวเราไปรีบไปต่อเขาก็กลับมาเขินกันอีกรอบเพราะว่าพี่เอาก่อนเลยนี่ก็เลยดึงมาเลยทั้ง2 คนนี่เลยไปที่นมเลยเหรอมันแปลกเหมือนกันนะติช่าไปที่นิ้วแปลกๆนะแล้วมันฟีลลิ่งไงคือปกติมันจะโฟกัสเดียวคือหนูก็เคยแค่โฟกัสครั้งเดียวไงมันก็จะอุ้ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แต่นี่คือแบบทูไทม์อ่ะแต่อะไรรู้ป้าเมื่ออะไรก็ตามถ้า2 คนนี้คอนเนคกันแล้วอ่ะเพราะอันนี้คือรอบแรกเพราะมันมีรอบ2ที่เอามาแบบไม่คอนเนคกันอ่ะเข้าใจป้ามันจะไม่ดูไม่ถูกว่าใครจะอยู่ตรงไหนมันจะแบบมันไม่ซิงใช่แต่อันเนี้ยพอมันปุ๊บนี่มานี่มานี่อุ้ยมันเป็นเกมเลยเหรอเหมือนเขาก็ส่งซิกกันว่าเธอไปล่างฉันไปบนคือมันรู้กันเองเลยใช่แต่ตัวเขาจะไม่ได้แตะต้องกันใช่ไหมตัวเขาไม่อินเทอร์แอคมีแต่เราเป็นตัวกลางใช่แล้วจุดที่ฟินที่สุดคืออย่างนี้กลับมาอย่างนี้แล้วนี่จับหัวให้ทำอย่างนี้อุ้ยโอ้ my god แล้วเขาก็ไปตามเกมเฮ้ยแล้ววันนั้นมันจบยังไง3 คนพอไปเสร็จปุ๊บเธอเดี๋ยวเรากลับเพราะเรารีบใช่ไหมล่ะแล้วเรายังรีบอยู่แล้วก็เลยบอกว่าให้คนนึงไปส่งคนนึงก็เลยบอกว่าเธอกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวเรากินเบียร์เป็นเพื่อนพี่เขาก่อนทุกวันนี้หนูไม่คุยเลยหนูอยากรู้ว่ามันเป็นเพื่อนกันอยู่ปะหรือว่าหาที่ไปเรื่อยแล้วมั้งหรือว่าเขาเป็นคนแบบคู่ขากันเพื่อไปหาคนนึงว่ากลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วเลยนะพี่ไม่อยากสืบอยากรู้หรอพี่เป็นคนเริ่มหลังจากนั้นแบบประมาณแบบเดือน2 เดือนก็เริ่มแบบมีคนคุยก็เลยแบบแล้วเราลิฟต์กรุ๊ปนั้นปะไอ้3 คนที่เราลากกันมาแล้วเขินแล้วอายผมถามนิดนึงอันนี้เป็นความรู้เลยแบบมันเป็นฟรีซัมแบบเนี้ยมันยากนะที่มันจะเจอแบบรสนิยมเดียวกันน่ะมันทำยังไงวะอยากรู้จริงๆนะเนี่ยแบบว่าแบบด้วยความที่เราแบบทำอะไรด้วยกันเรื่อยๆเราก็รู้ว่าเขาน่าจะเปิดใจแต่สิ่งหนึ่งที่คืออะไรรู้ปะเปลืองถุงยางมากจริงๆต้องบอกอันนี้บอกไปความรู้นะถุงยางอ่ะสมมติว่าคนนี้ใส่แล้วอันนี้เราอ่ะแล้วอีกคนนึงอ่ะก็ต้องใส่แล้วก็ถอดอันนี้หมายถึงว่ากรณีนี้เนี่ยยังใช้ถุงยางเปลืองแต่ถ้าเป็นกรณีผู้หญิงอ่ะ2 คนน่ะที่ผู้ชายใส่อันเดียวหรือเพื่อทิ่มอันเนี้ยกับทิ่มอันเนี้ยก็ไม่ถูกขออธิบายใหม่คือกรณีที่ผู้ชายอ่ะ
2ผู้ชาย2ใช่ไหมแล้วเขาเป็นคนแทงเขาต้องใส่คนละอันกัน คนละอัน คนละอันกันอันนั้นได้อันนั้นได้ แต่หมายถึงว่าถ้าถอดใหม่เลยมันก็ต้องใส่ใหม่อยู่แล้ว ใช่แต่กรณีที่ผู้หญิง2ที่มันมี2แล้วผู้ชาย1คือผู้ชายอ่ะใส่ถุงยางคนนี้เซฟกันแล้วแต่ว่าไอ้น้ำข้างนอกอ่ะที่มันติดจากผู้หญิงคนแรกอ่ะมาติดคนที่2ได้ ก็ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนนะคะแล้วถุงยางที่แนะนำคือ Airy เพราะมันฟินมากก้อนบางเพราะฉะนั้นใครจะตรีซัมที่แบบว่ามีผู้หญิง2หรืออะไรมีการสอดใส่2คนเนี่ย โอ้โหถุงยางต้องเยอะแล้วแหละ ถุงยางแนะนำนะคะซื้อเป็นแพ็คไว้เลยก็ได้นะคะ Airy ดูเล็กบางฟิน Fun fact with หมออ การมีเพศสัมพันธ์แบบหลายคนนะครับการติดเชื้อเนี่ยสามารถติดจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งได้นั้นสิ่งที่สำคัญครับถ้าเราใช้ถุงยางอนามัยกับคนใดคนหนึ่งแล้วนะครับใช้กับคนนั้นคนเดียวถ้าจะเปลี่ยนคู่นะครับต้องใช้ถุงยางอนามัยอันใหม่ถ้าจะเปลี่ยนอีกก็ต้องใช้อันใหม่ไปเรื่อยๆถ้ากลับไปคนเดิมก็ต้องใช้อันใหม่นะครับสุดท้ายนี้นะครับ1 คน1ถุงยางดีที่สุดครับงั้นขอฟังเรื่องสุดท้ายเป็นยิ้มฉ่ำเลยได้ไหมยิ้มฉ่ำจะบอกว่าอันนี้ฉ่ำหมายถึงว่าบอกทุกรายการเลยว่าตลอดจริงๆอ่ะตัวเองอ่ะทำไมเราถึงแบบเวลามีเซ็กต่อให้หล่อไงเราก็มองไม่ได้เหมือนจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบมีเซ็กแต่เราชอบเห็นมือคนอื่นมีความสุขตลกมากมีครั้งหนึ่งเราก็ไปเที่ยวเหมือนเป็นรีสอร์ทกาญจนบุรีแล้วฉันก็เคยมีผู้ชายคนหนึ่งกาญจนบุรีเคยคุยกันแต่สิ่งที่เราทำคือเธอจะถามอะไรหน่อยสิเธอมีเพื่อนกี่คนเพราะเราลูกสาวไปเยอะทำไมหรอมากินเหล้าหน่อยเดี๋ยวซื้อเหล้าวงการอีกแล้วเราก็โทรตามไอ้ผู้ชายเนาะเอาเพื่อนมาปะเนี่ยเอามาอีกคนบอกให้เอามาเยอะๆผู้ชายเดินมาประมาณ4 คนแล้วก็ชี้เลยเราเป็นคนไม่ดีอีลูกสาวเขาแบบว่าดิเละเอาออก1 อันกูก็ใครวะคืออันนี้ต้องพูดตามตรงนะผู้ชายทับศัพท์กระเทยอ่ะเขาจะมีเรียกว่าเทพกับหมาเป็นศัพท์กระเทยนะศัพท์กระเทยอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเทพกับหมาไม่ใช่ไม่หล่อนะรวมถึงผู้ชายที่ปากไม่ดีด้วยถ้าสมมติอยากกินผู้ชายหล่อต้องปากหมาก่อนคือเหมือนคอยบิ้วมันจะเป็นพวกที่ล้อแบบโอ๊ยเจ๊จะเป็นอีพวกเนี้ยจะชอบเรียกเจ๊โอ้เจ๊จะทำอะไรเพื่อนผมนี่เดี๋ยวเพื่อนผมก็เจ็บลอกจะเป็นพวกปากนี้เจ๊ก็เลยกำจัดจุดออกในการหนูลูกทำสเกตกูดบายมึงออกไปเลยลูกออกไปไม่ต้องมากินเฮ้ยแล้วเพื่อนผมยังอยู่กลับเองสิเอากุญแจมาเราก็เลยบอกว่าคนอื่นเดี๋ยวให้เพื่อนไปส่งไปออกไปกำจัดจุดอ่อนกำจัดจุดอ่อนเลยเอาให้ช็อตก่อนมันจะมีคนหนึ่งปกติใช่ไหมคะในกลุ่มแบบนี้เราต้องจำใจแต่ถ้าเป็นกลุ่มอื่นอ่ะเพราะอะไรถ้ามันไม่มีตัวเลือกอ่ะเพราะไอ้พวกปากแบบนี้แหละมันจะเป็นแบบฟีลแบบว่าเพื่อนจะแบบว่าเดี๋ยวมันไปฟ้องเมียผมเดี๋ยวมันจะแบบว่ามันจะไปเล่าให้เพื่อนผมฟังที่สนิทกว่าหรืออะไรประมาณนี้แต่เราต้องนั่งดูทรงกันสักแป๊บนึงก่อนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเหตุจำเป็นจริงๆอ่ะโดยการเอาคนสวยอ่ะไปล่อแบบเธอใจกินดิถ้าสมมติว่าไอเนี้ยเปิดก่อนในการแบบคู่เนี้ยไปก่อนปุ๊บจบเลยคนอื่นจะกล้าแล้วพวกคนนี้มันพูดท้องที่สุดก็ไม่กล้าไปเล่าให้ใครฟังแล้วเพราะมันก็โดนปิดปากแล้วดูดิเขาวางกลยุทธ์แบบสุดยอดอะนางฟ้าปราบหมาผีกินเทพเป็นอย่างนี้เจ๊ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนว่าอีนี่ต้องได้ก็คือมิกต้องเป็นคนวางแผนคิดแล้วแบบเกมนี้มันจะจบลงไงนะดีแต่กระเทยไม่ถึง10แบบประมาณ8 คนน่ะจำไม่ได้ผู้ชายมา5แล้วแหละปรับแล้วเหลือ4ไอ้นี่เดินมาปุ๊บพี่ผมยังไงก็ได้ถ้า2 คนก็ดีเจ๊เอาขึ้นด่านฟ้ามืดๆเจ๊เอาผ้าคลุมให้เอาเลยลูกๆไปปุ๊บเหลือนั่งอยู่กระเทยนั่งอยู่ล้อมปุ๊บดูไม่ค่อยอะไรจับให้กะทิเลยกะทิก็บอกมึงอะไรจะเอานี่เอาพูดอะไรโหพี่เริ่มถูกคอกันแล้วกูว่าคู่นี้ไม่น่าจบที่จะบนเตียงน่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันนั่งชนกอดคอกันแล้วอีเจก็สนุกไล่แบบส่งห้องน้ำเปิดประตูไปดูบอกว้ายลูกสาวทำอะไรเนี่ยดูเช็คความเรียบร้อยไปรูดหาถุงยางแจกลูกสาวแล้วนี่เขาไม่ทำโดยได้เงินอะไรเลยนะคือเป็นแบบการกุศลคือแบบเขาไม่ได้ต้องการแบบนับแบบว่า manage อะไรเลยอันนี้คือมาจาก from your heart อ่ะนี่เราเป็นแม่เล้าป่ะเนี่ยยิ่งกว่าเพราะเขาต้อง manage คนให้ครบด้วยแล้วกลับไปเสร็จปุ๊บนอนได้2 ชั่วโมงกลับผู้ชายเพื่อนบอกว่าคืนนี้ไม่อยู่ต่อละโอ้โหรุ่นพี่เราอยากไปอีกเราก็เลยบอกว่าวันหลังดีกว่าเพราะว่าที่ขึ้นรถตู้มาลูกถ่ายเลยอยู่แล้วตาเหลือกเละกันหมดเลยก็เลยไม่ไปเหยียบเมืองนั้นอีกเลยเพราะผู้ชายมันดุจริงเมืองการผู้ชายมันดุคอมเมนต์นะคะใครที่รู้สึกว่าเมืองการเนี่ยเป็นที่รู้จักในผู้ชายดุจริงหรือเปล่าใครเคยเจอคอมเมนต์ได้ขยันเลยก็มึงก็ตายเลยอ่ะแป๊บอีกแป๊บอีกไม่เราจะบอกว่ายิ้มฉ่ำเนี่ยแก๊งเราเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่ได้เซ็กซี่ไม่ได้เราต้องมีทั้งเจลและถุงยางค่ะไปแบบที่ร้านค้าแล้วก็บอกว่าเอาทุกสีเอาทุกรุ่นแล้วก็มาวาง
โกยอย่างนี้เลยเหรอ เชื่อป้าอาทิตย์เดียวหมดฮะ หลังจากนั้นไม่ซื้อให้เลยเปลืองตังค์มากเลยอ่ะแต่มันสนุกเพราะมันเป็นถุงยางดูเหล็กไง ใช่เพราะฟินสุดๆแล้ว เพราะ ก็ มันบางด้วย ลูก มัน สาว บางด้วย ใช้แป๊บเดียวหมดเลย ก็สนุกอย่างนี้แหละพอใช้แล้วก็ป้องกันตัวเองเนาะอันที่จริงพี่คือถือว่าทำดีสุดๆจริงๆนะ เฮ้ย ให้เขายิ้มไม่พอให้เขาป้องกันตัวเองแล้วให้เขาฟินไปให้สุด เรา ด้วย ติชาคิดดูสิถ้าเราใช้ถุงยางรุ่นอะไรนะ แอรี่ รุ่นล่าสุด พี่ไม่หมดไปเป็นแสนเลยเหรอ โอ้โห ที่จะต้องเปย์ลูกสาวเนี่ยดูใครที่ดูคลิปอยู่นะ วันแม่เคยคิดจะมาไหว้กันไหม ก็น้อยใจอยู่ ไม่แต่นี้เขาไม่ได้พูดล้อเล่นนะนี่คือเรื่องจ อันนี้ ริง คื ใค อ ร เรื่อง มา จริง ก็คือลิงก์ไปหาพี่มิกตลอดเขาเป็นคนแมนเนี่ยจริง ๆ พี่ อ่ะช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายพร้อมยิ้มให้ฟินฉ่ำมันเป็นช่วงที่แบบว่าให้ดิสอดแดดพี่เจแปน ใช่ดิสออแดดหน่อยบอกว่าเฮ้ยให้ทุกคนมาคอมเมนต์กันว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่หรือเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยคุณจะเป็นคนแบบไหนประเภทไหนดิสหรือแดด ดิสของพี่มิกซ์คืออะไรคะดิสก่อน เป็นคนชอบคอนโทรลทุกอย่างเป็นคนชอบสั่งให้ทำแบบนั้นทำแบบนี้ คุณเป็นคนแบบไหนให้คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าเป็นดิสเป็นแบบพี่มิกซ์หรือเปล่าอาจจะไม่ถึงเลเวลนี้ แต่เป็นคนชอบคอนโทรล เฮ้ย ชอบ ไม่ น ถึงเลเวลนี้ฉันเป็นยังไงอ่ะ เป็นนาย อ๋อ เป็นนายเป็น เป็นนายฟิลนาย เป็น ควบ this คุมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแดดก็คือ คนที่ถูกชอบแบบถูกสั่งให้ท ก็คือบ่าวนั่นเอง ำ คือบ่าวนี่คือต้อง บ่าวย อมหมดทุกอย่าง ยอมทำตามที่นายบอก คอมเมนต์เลยนะคะว่า this or that แล้วถ้าเกิดยิ่งเสริมไปว่าทำไมอะไรยังไงก็จะสนุกขึ้น อ่ะวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับมิกเฉลิมศรีขอบคุณนะครับ ใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะ ก็ฝากไลค์ subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็พี่มิกซ์ฝากช่องทางทุกอย่างได้เลยค่ะ ค่ะก็ฝากช่องเพลงด้วยนะคะ ช่องใหม่นะคะ ช่อง Bad Mixy นะคะฝากฟังเพลงกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเฉลิมศรีค่ะ แล้วก็ช่องที่ทำกับเพื่อนๆค่ะที่อยู่ไปที่อยู่มาค่ะ ครับผมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครรอติดตามครับผมบ๊ายบาย บาย